วิดีโอเกมเกิดจากอะไรใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเรื่องมีความเป็นมาอย่างไรเรามาเจาะลึกเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันใน Epoch 9 Zero เรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนรู้ถึงจุดเริ่มต้นของสิ่งต่างๆในปลายทศวรรษ 1950 ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เต็มไปด้วยความเงียบและเสียงฮัมของเครื่องจักรขนาดใหญ่คอมพิวเตอร์และหน้าจอออสซิลโลสโคปในยุคนั้นคือเครื่องมือชั้นสูงราคาแพงลิบลิ่วถูกใช้เพื่อการคำนวณและแสดงผลทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักคนทั่วไปแทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้คงไม่มีใครคิดว่าหน้าจอสีเขียวมนๆจะมีไว้เพื่อความสนุกจนกระทั่งวันเปิดบ้านของสถาบันวิจัยบุ๊กแฮปเวนในปี 1958 ผู้มาเยือนพากันต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรอเล่นเกม Tennis for Two แทนที่จะดูผลการทดลองทางฟิสิกส์คนสองคนจับคอนโทรลเลอร์กดปุ่มแล้วมองดูจุดแสงเล็กๆกระดอนไปมาบนหน้าจอเครื่องจักรไม่ได้แค่คายคำตอบออกมาอีกต่อไปแต่มันกำลังตอบสนองต่อมือมนุษย์และความสนุกสนานความรู้สึกนี้ก่อตัวชัดเจนขึ้นในปี 1962 กลุ่มผู้ใช้คอมพิวเตอร์ MIT ร่วมกันสร้างเกม Space War บนเครื่องคอมพิวเตอร์ราคาแพงเปลี่ยนหน้าจอให้กลายเป็นสมรภูมิอวกาศผู้เล่นสองคนบังคับยานยิงใส่กันขณะโคจรรอบดวงดาวเกิดเป็นการแข่งขันชิงไหวชิงพริบและการลงมือควบคุมสิ่งที่อยู่หลังกระจกหนาในเวลานั้นสิ่งเหล่านี้ยังจำกัดอยู่แค่กลุ่มนักวิจัยและโปรแกรมเมอร์ทว่ามันได้จุดประกายความคิดเรื่องการใช้หน้าจอเป็นสนามเด็กเล่นแห่งใหม่ไปแล้วถ้าผู้คนยอมต่อแถวเพื่อขยับจุดแสงในห้องแลบที่เคร่งขรึมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใครสักคนนำความรู้สึกนั้นออกไปวางไว้ตรงหน้าคนทั่วไปต้นทศวรรษ 1970 เกมยังคงเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นจนกระทั่งตู้อาร์เคดเครื่องแรกๆปรากฏตัวตามบาร์และร้านอาหารเทคโนโลยีที่ซับซ้อนถูกซ่อนไว้หลังกล่องไม้เกมปองในปี 1972 ดึงดูดผู้คนด้วยการให้ผู้เล่นขยับแป้นสองฝั่งตีลูกสี่เหลี่ยมโต้กันเหมือนปิงปองคุณไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อจะเข้าใจมันแค่ยืนหยอดเหรียญหน้าตู้คุณก็พร้อมสนุกได้ทันทีเสียงเหรียญกระทบโลหะกลายเป็นเสียงเรียกของยุคสมัยเมื่อเกม Space Invader ปรากฏตัวผู้เล่นต้องขยับปืนเลเซอร์ยิงสกัดฝูงเอเลี่ยนที่กำลังบุกต่ำลงมารูปแบบการเล่นนี้มาพร้อมกับความกดดันจังหวะเสียงที่เร่งเร้าดึงดูดผู้คนให้เข้ามามุงดูกระแสความนิยมนี้เปลี่ยนตู้เกมให้กลายเป็นศูนย์กลางของพื้นที่สาธารณะจากเส้นสี่เหลี่ยมและจุดแสงเกมแพ็กแมนพาผู้เล่นไปบังคับตัวละครสีเหลืองกินจุดในเขาวงกฏและคอยหลบหลีกเหล่าผีเป็นการเติมบุคลิกและสีสันพาเกมก้าวข้ามสู่ภาพจำของวัฒนธรรมป๊อปที่คนมากมายรู้จักหน้าจอมีความทรงจำมีภาษาและมีประสบการณ์ที่คนนับล้านมีร่วมกันความสนุกไม่ได้เกิดจากการเอาชนะเกมแต่เกิดจากการยืนเบียดเสียดไหล่ชนไหล่กองเชียร์ที่ยืนอยู่ด้านหลังและความปรารถนาที่จะหยอดเหรียญเพื่อขอเล่นอีกตาเดียวความพยายามไล่ตามความนิยมที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วตลาดที่เริ่มเบียดเสียดและผลงานที่รีบเร่งผลิตกำลังจะทดสอบความเชื่อมั่นที่สร้างมารวมถึงเรียกเก็บราคาที่อุตสาหกรรมคาดไม่ถึงโทรทัศน์ในห้องนั่งเล่นเคยเป็นเพียงกล่องที่รับภาพจากสถานีเมื่อเกมเดินทางเข้าสู่บ้านครอบครัวก็สามารถควบคุมภาพเหล่านั้นได้เองเครื่องเล่นเกม Magnavox Odyssey เคยนำการเล่นแบบควบคุมได้มาสู่โทรทัศน์ตามบ้านแต่ในปี 1977 เครื่องเล่นเกม Atari 2006 ได้ทำให้รูปแบบนี้แพร่หลายอย่างแท้จริงความลับไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องแต่อยู่ที่ตลับเกมซึ่งถอดเปลี่ยนได้เสียบตลับกลับลงไปโลกบนหน้าจอก็เปลี่ยนจากสนามเทนนิสเป็นสมรภูมิอวกาศมันคือการแข่งขันกับคนข้างๆและการเล่นซ้ำโดยไม่ต้องคอยหยอดเหรียญเกมเปลี่ยนจากสถานที่ที่ต้องเดินทางไปหากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันความสำเร็จของอาตาลิทำให้วิดีโอเกมกลายเป็นกิจกรรมยอดฮิตในอเมริกาเหนือเมื่อทุกบริษัทมองเห็นชั้นวางในร้านค้าเป็นโอกาสทองความฝันเดียวกันก็เริ่มเบียดเสียดกันจนแทบไม่มีที่หายใจมองจากมุมของผู้เล่นในปี 1983 เกมดีๆและความสนุกยังคงมีอยู่ตู้อาร์เคดยังส่งเสียงเรียกและคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก็เริ่มมีพลังมากขึ้นแต่มองจากฝั่งบริษัทและร้านค้าตลาดเครื่องเกมตามบ้านในอเมริกาเหนือกำลังพังทลายชั้นวางสินค้าอัดแน่นไปด้วยเกมจากนักพัฒนาหน้าใหม่ผลงานที่รีบเร่งผลิตและคุณภาพไม่สม่ำเสมอถูกโยนลงสู่ตลาด
หน้าปกที่สวยงามไม่ได้การันตีความสนุกที่อยู่ข้างในอีกต่อไปผู้ซื้อสับสนและเริ่มไม่รู้ว่าตลับไหนคุ้มค่าที่จะจ่ายเกม E.T. ที่สร้างจากภาพยนตร์ให้ผู้เล่นพามนุษย์ต่างดาวเก็บชิ้นส่วนโทรศัพท์เพื่อกลับบ้านแต่หลายคนกลับจดจำมันในฐานะสัญลักษณ์ของยุคตกต่ำนี้ทว่ารอยร้าวนั้นเกิดจากหลายสาเหตุประกอบกันทั้งภาวะสินค้าล้นตลาดการแข่งขันจากคอมพิวเตอร์ที่เก่งขึ้นและความเชื่อมั่นที่ขาดสะบั้นบริษัทหลายแห่งล้มละลายนักพัฒนาตกงานอุตสาหกรรมเกมตามบ้านในอเมริกาเหนือแทบจะหยุดหายใจวิกฤตครั้งนี้คือการสูญเสียความเชื่อใจไม่ใช่จุดจบความสนุกในช่องว่างที่เงียบเหงาบนชั้นวางสินค้านั่นเองบริษัทจากญี่ปุ่นกำลังเตรียมของบางอย่างมาเติมเต็มสิ่งนี้ต้องทำหน้าที่มากกว่าการขายเครื่องเล่นเกมเพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการนำกลับคืนมาคือความเชื่อใจต่อมาในปี 1983 บริษัท Nintendo เปิดตัวเครื่องเล่นเกม Famicom ในญี่ปุ่นก่อนจะเข้ามาเติมช่องว่างในอเมริกาเหนือช่วงกลางทศวรรษด้วยชื่อ NES แทนที่จะใช้คำสัญญาว่าวิดีโอเกมจะกลับมาพวกเขาปล่อยให้ประสบการณ์ที่ขัดเกลามาอย่างดีทำหน้าที่พิสูจน์ตัวเองในมือผู้เล่นการปรากฏตัวของเกม Super Mario ในปี 1985 ดึงดูดผู้คนเข้าสู่โลกของเกมอีกครั้งผู้เล่นเกมไม่ต้องเปิดคู่มือหนาเตอะเพื่อจะเข้าใจกฎแค่ลองวิ่งกระโดดสำรวจเรียนรู้โลกใบนี้ผ่านการลงมือทำสีสันสดใสดนตรีที่น่าจดจำและการควบคุมที่แม่นยำดั่งใจนึกสร้างโลกที่ดูเป็นมิตรและปลอดภัยหลังผ่านพ้นยุคแห่งความไม่เชื่อใจบริษัท Nintendo และเกม Super Mario ช่วยฟื้นคืนชีวิตให้ตลาดเกมตามบ้านรวมถึงสร้างศูนย์กลางใหม่ให้กับวัฒนธรรมเกมได้อย่างงดงามเมื่อความเชื่อใจกลับมาอำนาจของผู้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มก็ยิ่งใหญ่ขึ้นผู้ท้าชิงรายใหม่ย่อมไม่ยอมปล่อยให้ห้องนั่งเล่นมีราชาเพียงองค์เดียวสงครามระหว่างโลกสดใสของครอบครัวกับความเร็วสุดขบถของคนรุ่นใหม่กำลังจะเริ่มต้นทศวรรษ 1990 ห้องนั่งเล่นไม่ใช่พื้นที่ว่างสำหรับการบุกเบิกอีกต่อไปบริษัท Nintendo มีฐานที่มั่นคงแข็งแรงและเดินหน้าต่อด้วยเครื่องเล่นเกม Super Famicom บริษัทเซกาเองก็ไม่ยอมปล่อยให้ภาพครอบครัวอบอุ่นเป็นภาพเดียวของวิดีโอเกมในปี 1991 เกม Sonic the Hedgehog เปิดตัวด้วยการพุ่งทะยานผ่านฉากเปลี่ยนสปริงทางลาดและลูปตีลังกาให้กลายเป็นสนามเด็กเล่นความเร็วสูงตัวละครโซนิกถูกสร้างมาเพื่อท้าทายตัวละครมาริโอด้วยบุคลิกที่ดูเร้าใจขบถและมีท่าทางกวนๆตามแบบการตลาดของยุคสมัยการเลือกเครื่องเกมในเวลานั้นกลายเป็นการประกาศตัวตนผ่านภาพลักษณ์แบรนด์ระหว่างการผจญภัยที่ค่อยเป็นค่อยไปหรือจังหวะกระชากใจที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีการแข่งขันที่ดุเดือดผลักดันเกมไปจนสุดขอบทั้งในแง่การตลาดและการออกแบบเกมโซนิกทำให้บริษัทเซกากลายเป็นคู่แข่งที่ Nintendo ไม่อาจมองข้ามทั้งสองฝ่ายต่างเค้นเอาศักยภาพของโลก2มิติออกมาจนหมดจดก้าวต่อไปของวิดีโอเกมจึงขยับจากเรื่องความเร็วไปสู่การสร้างมิติความลึกกลางทศวรรษที่ 1990 ความทะเยอทะยานของวิดีโอเกมเริ่มต้องการพื้นที่มากขึ้นเพื่อรองรับเพลงประกอบละครคุณภาพสูงฉากวิดีโอและโลกที่กว้างใหญ่ปลายปี 1994 บริษัทโซนี่ผู้ท้าชิงรายใหม่เปิดตัวเครื่องเล่นเกม PlayStation ในญี่ปุ่นโดยวางเทคโนโลยี CD-ROM และการแสดงผล3มิติไว้ตรงกลางข้อเสนอแผ่น CD มีพื้นที่จัดเก็บมากกว่าตลับเกมทั่วไปในยุคนั้นปั๊มผลิตซ้ำได้เร็วกว่าและมีต้นทุนการผลิตต่อแผ่นที่ถูกกว่าพื้นที่เหล่านี้เปิดทางให้ผู้สร้างใส่เสียงพากย์และวิดีโอความยาวหลายนาทีลงไปได้ขณะที่ฮาร์ดแวร์ก็เรนเดอร์โพลีกอน3มิติได้แบบเรียลไทม์เกมกราฟิกระดับตู้เกมตามศูนย์การค้าจึงเดินทางมาถึงหน้าทีวีในบ้านผู้เล่นเริ่มเห็นโลกที่มีมิติความลึกมีด้านหลังและมีสิ่งของซ่อนอยู่นอกระยะสายตาบริษัทโซนี่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านภาษาของการเล่นจากฉากแบนๆสู่พื้นที่ที่มีปริมาตรและการรอการสำรวจการสร้างโลก3มิติขึ้นมายังไม่พอผู้เล่นเองก็ต้องเรียนรู้วิธีขยับนิ้วและกวาดสายตามองไปรอบๆพื้นที่ใหม่นี้ด้วยปี 1996 การมาถึงของเครื่องเล่นเกม Nintendo 64 และ Super Mario 64 เป็นตัวอย่างสำคัญของการเรียนรู้มิติใหม่แกนอนาล็อกช่วยกะทิศทางและความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวละครมาริโอส่วนปุ่ม C ใช้ขยับมุมกล้อง
ซึ่งกลายเป็นความท้าทายใหม่ของผู้เล่นโลก3มิตินี้กว้างใหญ่ชวนให้หลงไหลและมาพร้อมกับความรู้สึกเก้ๆกังๆในช่วงเริ่มต้นในปี 1997 บริษัท Square สร้างเกม Final Fantasy 7 โดยใช้ประโยชน์จาก CD-ROM อย่างเต็มที่ผสมผสานฉากโพลีกอนเข้ากับภาพวิดีโอสลับการเล่าเรื่องขยายสเกลอารมณ์ของเกม RPG ให้เหมือนกำลังดูภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ความมหัศจรรย์ในยุคนั้นคือการมีเมืองให้เดินหลงทางมีตัวละครที่ผู้เล่นรู้สึกผูกพันผ่านเสียงดนตรีและบรรยากาศที่ชัดเจนขึ้นจากจุดแสงเล็กๆที่เคยวิ่งไปมาบนหน้าจอออสซิลโลสโคปกราฟิกตอนนี้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ข้างในโลกที่หน้าจอทีวีสร้างขึ้นเมื่อโลกในเกมที่มีรายละเอียดมากพอที่จะทำให้เราอยากใช้เวลาอยู่ข้างในสายโทรศัพท์เสียงเชื่อมต่อโมเดลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็พร้อมเปิดประตูให้คนแปลกหน้าจอจากอีกซีกโลกเดินเข้ามาร่วมทางไปพร้อมกับเราเสียงเชื่อมต่อโมเดลดังขึ้นตามด้วยเสียงหวีดร้องและคลื่นสัญญาณก่อนจะเงียบลงเป็นสัญญาณว่าคอมพิวเตอร์ในห้องของคุณได้เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องของใครสักคนที่อยู่ห่างออกไปแล้วต้นทศวรรษ 1990 เกมบน PC อย่าง Doom ให้ผู้เล่นมองผ่านสายตาตัวละครวิ่งไปตามทางเดินและยิงศัตรูมันทำให้สายโทรศัพท์และวงแลนกลายเป็นสมรภูมิเมื่อก่อนเราเคยแย่งจอยสติ๊กกับคนข้างเก้าอี้ตอนนี้เรากำลังไล่ล่าคู่แข่งที่มองไม่เห็นด้วยตัวตนโลกของการเล่นผ่านเครือข่ายยุคนั้นมันไม่ได้ราบรื่นกว่าจะตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์หาคนเล่นด้วยและทำให้ภาพบนจอขยับได้ตรงกันมันยากเหมือนกับการพยายามเอาชนะทั้งตัวเกมและคอมพิวเตอร์ไปพร้อมๆกันเมื่อมันสำเร็จความรู้สึกที่ได้สู้กับคนจริงๆก็ทำให้หลายคนยอมทนความยุ่งยากนั้นผู้เล่นเริ่มอยากก้าวข้ามข้อจำกัดโครงสร้างของเกมยิงมุมมองบุคคลที่1อย่าง Doom และ Quake เปิดโอกาสให้เข้าไปแก้ไขไฟล์ได้คนเล่นธรรมดาก็เริ่มกลายเป็นผู้สร้างพวกเขาออกแบบฉากใหม่วาดอาวุธขึ้นใหม่บีบอัดไฟล์ส่งต่อให้คนอื่นผ่านโลกออนไลน์มอดหรือส่วนเสริมที่สร้างจากฝีมือคนเล่นด้วยกันเองทำให้เกมมีชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆแม้จะเล่นเนื้อเรื่องหลังจากจบไปแล้วก็ตามเส้นแบ่งระหว่างผู้สร้างกับผู้เริ่มเล่นจางลงเครือข่ายคอมพิวเตอร์เองก็กำลังจะเปิดโลกใบใหม่โลกที่ไม่เคยหลับไหลแม้เราจะดึงสายแลนหรือปิดหน้าจอลงแล้วก็ตามเวลาเราเลิกเล่นเกมโลกในหน้าจอมักจะหยุดนิ่งรอเราในขณะที่บนเซิร์ฟเวอร์บางแห่งของเกม Ultima Online โลกทั้งใบนั้นยังคงดำเนินต่อไปคนอื่นอาจจะกำลังเดินขวักไขว่ในเมืองตลาดมีการซื้อขายและผู้เล่นบางคนยังต้องเผชิญกับหน้าปีศาจบนที่ราบการล็อกอินเข้ามาในโลกแบบ MMORPG คือการกลับเข้าไปในสถานที่ที่มีอยู่จริงในความรู้สึกเพียงแต่มันถูกสร้างขึ้นจากโค้ดคอมพิวเตอร์และเซิร์ฟเวอร์พอถึงยุคที่เกม World of Warcraft ขยายโลกออนไลน์แบบนี้ให้คนหลายล้านคนเข้ามาอยู่รวมกันการนัดหมายเวลาเพื่อมาเจอเพื่อนกลายเป็นเรื่องปกติผู้คนใช้เวลาพูดกันในช่องแชทตั้งกิลด์เพื่อรวบรวมคนคอเดียวกันและร่วมมือกันทำภารกิจที่ไม่มีทางผ่านด้วยตัวคนเดียวความทรงจำจากเกมเหล่านี้เกิดจากการกระทำของคนอื่นพอๆกับเรื่องราวที่นักออกแบบเขียนไว้การรวมกลุ่มสร้างทั้งสายสัมพันธ์และสร้างภาระความรับผิดชอบไปพร้อมกันเรารู้สึกว่ามีคนรอเราอยู่และเรามีหน้าที่ต้องทำในโลกแห่งนั้นเมื่อโลกใบใหม่รวมผู้คนเข้าหากันได้ทุกคืนเราก็ไม่ต้องรอให้ใครมานั่งอยู่ในห้องเดียวกันเพื่อที่จะรู้ว่าใครมีฝีมือดีกว่าใครความเร็วในการกวาดมองการตัดสินใจและจังหวะขยับนิ้วในเสี้ยววินาทีเริ่มถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่มีคนอยากดูทักษะในการเล่นเกมที่เติบโตขึ้นหลังหน้าจอในห้องนอนถูกจับตามองเหมือนการแข่งขันกีฬารายชื่อผู้เล่นบนบอร์ดจัดอันดับของระบบ Battle.net ทำให้ฝีมือส่วนตัวกลายเป็นตัวเลขที่คนอื่นเห็นได้เมื่อเกมวางแผนการลบแบบเรียลไทม์อย่าง StarCraft กลายเป็นกระแสหลักผู้เล่นต้องบริหารทรัพยากรสร้างกองทัพและสั่งการยูนิตแข่งกับเวลาในเกาหลีใต้การเล่นเกมนี้ถูกผลักดันให้กลายเป็นระบบมีตารางการแข่งขันมีผู้ชมและมีคนวิจารณ์การแข่งขันเกมในฐานะ e-sport เติบโตขึ้นเป็นเส้นทางอาชีพใหม่ผู้เล่นชั้นนำต้องมีตารางฝึกซ้อมที่เข้มงวดต้องรับมือกับความกดดันและสายตาของคนนับพันหรือหมื่นที่มองมายังหน้าจอของพวกเขาผู้ชมเข้ามามีบทบาทสำคัญในวงจรของวิดีโอเกมที่ขยายตัวและซับซ้อนขึ้นในขณะที่โลกกำลังแข่งขันกำลังสร้างยอดฝีมือที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ช่องทางการจัดจำหน่ายและเครื่องมือการสร้างเกมใหม่
ก็กำลังเปิดประตูให้คนตัวเล็กกว่าบริษัทใหญ่ได้เดินเข้าสนามนี้เช่นกันเวลาเดียวกันนั่นเองการเล่นเกมแบบพกพาก็กำลังจะเติบโตและเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปอีกขั้นการพกพาหน้าจอเกมติดตัวนั้นมีรากฐานมาตั้งแต่ปี 1989 เมื่อบริษัท Nintendo วางจำหน่ายเครื่องเล่นเกมพกพานั่นคือเกมบอยตอนนั้นเด็กหลายคนเริ่มใช้เวลาบนเบาะหลังรถหรือซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มพร้อมกับเครื่องเล่นเกมเล็กๆในมือรูปแบบการเล่นเกมนอกบ้านนี้กลับมาขยายตัวอย่างมหาศาลอีกครั้งเมื่อสมาร์ทโฟนและร้านแอป App Store เข้ามาลดขั้นตอนความยุ่งยากออกไปเวลาเด็กๆระหว่างวันกลายเป็นเวลาเล่นเกมได้ทันทีคุณไม่ต้องมีเครื่องเล่นเกมเฉพาะหรือตลับเกมจากร้านขายของเล่นแค่มีโทรศัพท์และใช้นิ้วแตะหรือลากบนหน้าจอผู้คนจำนวนมากจึงเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมสถานที่และเวลาของการเล่นเกมกว้างขึ้นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่เคยจับจอยสติ๊กมาก่อนทยอยเดินเข้าสู่โลกของเกมหน้าจอที่อยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาทำให้เกมต้องแย่งชิงความสนใจของเรามากขึ้นหน้าร้านดิจิตอลก็เปิดกว้างจนเกมจำนวนมากต้องเบียดเสียดกันเพื่อแย่งสายตาคนเล่นช่องทางดิจิตอลเหล่านี้ช่วยให้ผู้สร้างสามารถเข้าถึงผู้เล่นได้โดยตรงเปิดเส้นทางให้ผู้พัฒนาอิสระส่งมอบผลงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างของบริษัทใหญ่เพียงอย่างเดียวการดัดแปลงเกมอย่างดูมหรือ Quake เคยทำให้เส้นทางสู่นักพัฒนาชัดเจนขึ้นเมื่อเครื่องมือสร้างเกมเข้าถึงง่ายและหน้าร้านออนไลน์เปิดรับผลงานมากขึ้นเส้นทางนี้ก็ยิ่งเปิดกว้างให้ทีมงานขนาดเล็กและนักสร้างสรรค์อิสระเข้าถึงได้จริงทีมงานกลุ่มเล็กๆหรือคนคนเดียวที่นั่งทำงานอยู่หน้าโต๊ะธรรมดาสามารถเขียนโค้ดอัปโหลดไฟล์แล้วรอรับเสียงตอบรับจากคนที่อยู่ไกลออกไปได้ภาพนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเกม Minecraft ปรากฏตัวผู้เล่นได้รับโลกกว้างและวัสดุมากมายเพื่อกำหนดเป้าหมายการเล่นด้วยตัวเองการเล่นเกมเปลี่ยนจากการพยายามทำคะแนนให้สูงที่สุดมาเป็นการถามตัวเองว่าวันนี้อยากสร้างอะไรพวกเขาแชร์ไฟล์แผนที่อัดวิดีโอแบ่งปันวิธีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆออกไปให้กันเกมกลายเป็นทั้งผลงานสำเร็จรูปและเป็นวัตถุดิบให้ชุมชนนำไปประกอบใหม่แน่นอนว่าประตูที่เปิดกว้างไม่ได้รับประกันว่าทุกผลงานจะมีคนเห็นผู้สร้างตัวเล็กยังต้องรับความเสี่ยงและต่อสู้เพื่อหาทางของตัวเองแต่อุตสาหกรรมก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยกลุ่มคนที่ได้รับโอกาสลองสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองยิ่งเกมผูกพันกับตัวผู้เล่นชุมชนและบริการออนไลน์มากเท่าไหร่ในวันที่ทุกอย่างหยุดลงสิ่งที่สูญหายจึงมีคุณค่ามากกว่าแค่ตัวไฟล์เกมในวันที่ตู้เกมถูกถอดปลั๊กตลาดเกมเก่าเริ่มเสื่อมสภาพหรือเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ต้องปิดตัวลงสังคมที่เคยคึกคักในโลกจำลองใบนั้นอาจสูญหายจนไม่สามารถเรียกคืนประสบการณ์เดิมได้ความพยายามของศูนย์อนุรักษ์ประวัติศาสตร์เกม iCheck ที่ได้รวบรวมทั้งเครื่องเล่นซอฟต์แวร์และเอกสารรวมถึงการบันทึกภาพหน้าจอการเล่นเอาไว้คือการต่อสู้เพื่อรักษาเสี้ยวหนึ่งของความทรงจำเหล่านั้นเอกลักษณ์ของเกมคือการเรียกร้องให้ผู้ชมต้องลงมือทำคือช่วงเวลาที่เราต้องตัดสินใจเผชิญกับความผิดพลาดและลองเริ่มต้นใหม่รวมถึงความผูกพันที่เกิดขึ้นกับผู้คนซึ่งรออยู่หลังหน้าจออีกฝั่งจากวันที่สถาบันวิจัยเปิดให้คนแปลกหน้าเข้ามาหมุนปุ่มเพื่อขยับจุดแสงสีเขียวบนหน้าจอออสซิลโลสโคปจนถึงวันที่ปลายนิ้วของเราแตะลงบนหน้าจอขนาดเล็กในมือถือเครื่องจักรอาจซับซ้อนขึ้นภาพอาจสมจริงขึ้นแต่สิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือหน้าจอที่ยังรอคอยให้มือของใครสักคนกดปุ่มและได้รับการตอบรับกลับมาหากคุณอยากรู้จุดกำเนิดของสิ่งไหนบนโลกคอมเมนต์และกดติดตามช่องเราไว้เราจะหาคำตอบมาให้คุณเอง